ก็พบกับมิ้งกันอีกแล้วนะคะมิ้งก็อาจจะห่างหายไปนานนะคะเพราะว่าเป็นซัมเมอร์มาเพิ่งกลับนะคะก็นี้นะคะมิ้งก็จะมาเซตสกุชี่นะคะแล้วก็ปล่อยสกุชี่เพิ่มมาเพราะว่าวันนั้นมิ้งปล่อยไม่หมดอ่ะคือมันอยู่ด้านหลังแล้วลงคลิปไปแล้วก็ลืมนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูสกุชี่ที่ปล่อยกันก่อนนะคะอันนี้จะเป็นซิกแพคอีลิกนะคะก็แพ็กเกจนะคะมีแต่ขอไม่หยิบออกมาให้ดูนะคะด้านหลังมีติดเทปให้แล้วก็แพ็กเกจยับเป็นรอยพับเฉยๆนะคะก็อันนี้จะเป็นซิกแพคอีลิกเป็นสีอ่อนนะคะตำหนิที่แรกจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นตามร่องๆเลยนะคะบางอันมิ้งก็ติดให้แล้วนะติดนานแล้วแต่มันไม่ขึ้นโอเคมันก็ขึ้นอยู่นะก็ประมาณนี้เลยนะคะก็ด้านหลังก็เป็นรอยแตกอะรอยแตกรอยเล็บนี่แหละปล่อยในราคา280 บาทเขามีซื้อมา380ก็ปล่อย280นะคะแล้วก็จะมาเซลสกูชี่กันด้วยนะ280 บาทนะคะไปดูสกูชี่มีเซลกันเลยนะคะก็จะเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงมีปล่อยแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะเป็นของ Ginger Break นะคะก็ถ้าใครอยากดูตำหนิหรือแท็กเกจนะคะก็ไปดูที่คลิปที่แล้วได้เลยตำหนิมันก็โหดนะก็เลยแบบเซลเลยนะก็ถ้าไม่ปล่อยหมดก็จะเอาเงินที่ปล่อยนะคะไปซื้อสกุชี่ของแท้มาขายที่มินปล่อยตอนแรกไม่อยากปล่อยแต่แบบอยากรับสกุชี่มาขายก็เลยต้องปล่อยนะคะตำหนิมันก็ประมาณนี้เลยอ่ะนี่เนาะถ้าใครอยากดูในคลิปนี้ก็ดูได้เลยนะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีรอทบนะคะโอเคนะคะมินก็จะบอกว่า5 คนแรกนะคะที่มินจะส่งพัสดุให้ฟรีนะคะจะแบบอาจจะไม่ใช่สกุชี่ที่เซลนะคะแบบอาจจะเป็นพวกบางหน่อมินิเค้กพวกมินิเค้กอะไรแบบนี้เป็นของไม่แท้แบบเนี้ยนะคะก็แบบเขาจะส่งแบบไหนมันก็จะส่งให้นะคะ5 คนแรกเท่านั้นนะคะ5 คนแรก100 บาทนะคะไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะต่อมาก็จะเป็นไอติมคีบุนะคะเซลล์เหลือ240 บาทนะคะแบตชาร์จเข้ามาจะปะล่ะนี่เลยนะคะ240 บาทโอเคไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยค่ะที่จะเซลล์ก็จะเป็นเค้กของซากุชิไฟนะคะแท็กเกจหายนะอุ๊ยเกตมันหลุดอะเห็นไหมประมาณนั้นเนี่ยขอปล่อยในราคา200 บาทนะคะตามนี้ก็ไปดูในคลิปที่แล้วเลยก็จะเป็นแค่ตรงนี้แล้วเป็นรอยแตกด้านข้างๆด้านล่างด้านบนด้านรอบโอเคแค่นี้นะคะ200 บาทเท่านั้นนะคะเซลล์ถูกก็อันนี้ก็ส่งฟรี MS นะคะซิกแพคก็ส่งฟรี MS นะคะไอติมคีบูนะคะส่งฟรี MS เหมือนกันนะคะอันนี้จะไม่ขอแม่ส่งฟรีนะคะก็จะส่งฟรีรอทบเท่านั้นโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะกด subscribe กันเยอะๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย